สวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามนะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมครับช่องตอนนกเขาใหญ่อุทัยธานีนะครับวันนี้ก็พาเจ้าเสือดำนะครับออกมาเที่ยวป่านะครับผมตรงนี้ก็มีนกเสียงใหญ่ๆตัวหนึ่งแล้วก็เสียงกลางนะครับเมื่อกี้ไล่ขู่กันอยู่นะครับไม่รู้จะกลับมาเข้าหรือเปล่านะครับตรงนี้ไม่เคยมาด้วยครับก็เดี๋ยวลองดูครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมดูครับ
ร้อยครับเจ้าเสือดำครับเอาจนได้ครับผมตัวนี้สู้นกดีมากครับนกป่าเหนียวก็เหนียวนะครับแต่ก็เอาจนได้ครับผมแต้มแรกของวันนี้นะครับเจ้าเสือดำนะครับเฉลยคูเก่งดีนะครับหน้าเหมาะทำนกต่อดีนะครับตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวไปเอามาดูกันครับโอ้โหนวลสวยดีจังเลยครับตัวนี้ป่านี่ครับนี่นะครับซอยแดงๆเยอะไอ้ครูเก่งแน่นอนนะครับนกเจ้าเสือดำครับจัดให้ครับสีนวลนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับจะมีนกเข้าหรือเปล่าครับช่วงนี้เหนียวจริงครับนกผัดขนกันนะครับนกป่าโอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไปติดตามเพจตอนนกเขาใหญ่อุทัยธานีด้วยนะครับผมโอเคครับ